กลางคืนมองไม่ชัดอย่าเพิ่งโทษสายตาอาจถึงเวลาต้องอัปเกรดไฟแล้ววาก้าชุดไฟสปอตไลท์อัจฉริยะ9สเต็ปที่ออกแบบมาเพื่อสายเดินทางสายลุยและสายแต่งรถโดยเฉพาะงาน CNC อลูมิเนียมอลลอย182วัตต์สายไฟเป็นขั้วต่อติดตั้งใช้งานง่ายมาพร้อมชุดสายไฟรีเลย์ช่วยควบคุมและเพิ่มสเต็ปไฟได้มากขึ้นแสงสวยสว่างคมชัดปรับรูปแบบแสงได้ถึง9สเต็ปไฟสูงไฟต่ำไฟกระพริบช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ได้อย่างดีตัวโคม CNC แข็งแรงทนทานระบายความร้อนได้ดีเหมาะสำหรับสายลุยอย่างรถออฟโรดรถยนต์หรือสายแต่งรถก็เอาอยู่ไม่ว่าจะเดินทางไกลออกทริปขับขึ้นเขาเข้าป่ารุ่นนี้ตอบโจทย์เรื่องความอึดทนมากครับรองรับไฟ DC 12 ถึง 24 โวลต์สว่างกว่ามั่นใจกว่าพร้อมลุยทุกเส้นทางไปกับวาก้าเลยครับ